ทำอย่างไรจึงจะใช้ปัญญาตัดเรื่องต่างๆทั้งสุขและทุกข์ที่ติดอยู่ในหัวใจวนเวียนคิดอยู่บ่อยๆให้ออกไปได้เหมือนหัวใจติดกาวไว้โน่อันนี้มันยากนะอันนี้เป็นคำถามที่เหลือวิสัยที่จะตอบได้เหมือนกันพูดง่ายๆแต่ว่ามันเหลือวิสัยที่จะเอาไปคิดเอาไปทำมันเหลือที่จะนำไปใช้ในวงลำดับปุถุชนธรรมดาเพราะความสุขความทุกข์อันนี้มันมีอยู่กับพระอรหันต์ก็ยังละไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีความสุขความทุกข์นะเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นท่านยังสัญญาบางครั้งบางเวลาท่านยังให้พระอานนท์เอาบาตรของพระองค์ไปบิณฑบาตหาส้มพระองค์มาปฐมยาเพราะเรามีความทุกข์แต่ความทุกข์กันนั้นมันยังความทุกข์เพียงกายของท่านแต่ท่านใจของท่านไม่มันสบายอยู่ทุกข์ของพระอรหันต์กับทุกข์ปุถุชนไม่เหมือนกันแต่เราปุถุชนธรรมดาจะให้มันมีความทุกข์อย่างนี้ไม่เกิดขึ้นนี่ไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นถึงว่าบุคคลนั้นจะทำสมาธิให้จิตใจรวมลงเป็นสมบัติมันก็หายไปทุกคู่ชั่วคราวเท่านั้นแหละเมื่อจิตถอนออกมาจากสมบัติมาแล้วก็ทุกข์ตามเดิมอันนี้ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ทุกข์ต้องมีอยู่ก่อนเพราะเราอยู่ปุถุชนเนี่ยถ้าเราไม่มีความทุกข์ที่แนวทางภาวนาปฏิบัติแล้วจะเอาอะไรเป็นเครื่องแนวทางปฏิบัติของเราการปฏิบัติมันต้องเอาความทุกข์เป็นหลักนี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าเราไม่มีความทุกข์เป็นหลักแล้วจะเอาอะไรเป็นเครื่องยืนยันเป็นหลักฐานที่จะหาค้นว่าหาเหตุของทุกข์ล่ะเรื่องตัวสมุทัยล่ะมันทำไม่ได้ต้องให้ทุกข์นั่นแหละเป็นหลักเอาไว้อย่าไปละเลยอย่าไปเพิ่งละความทุกข์พอตัวเองยังไม่เห็นตัวสมุทัยถ้าละความทุกข์ไปแล้วตัวสมุทัยจะเอายังไงต่อไปมันก็อยู่นั่นแหละจะเนี่ยละอะไรไม่ได้ไม่เห็นเหตุที่เกิดทุกข์